จากตารางด้านซ้ายมือนะครับเราจะ unpivot ให้อยู่ในรูปแบบของ Data Table ด้านขวามือตารางนี้ซึ่งคอลัมน์ Group และ Product สองคอลัมน์นี้จะยังอยู่เหมือนเดิมแบบนี้แต่ว่า Month ทั้งหมดตรงนี้นะครับจะถูกรวมกันให้กลายเป็นคอลัมน์เดียวและ Value ทั้งหมดตรงนี้ก็จะถูกกระจายอยู่ในคอลัมน์ Valueจากตารางนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาบรรทัดที่เป็น Grand Total ออกไปก่อนจากนั้นเราจะ Fill down คอลัมน์ Group ตรงนี้ลงมานะครับการเอา Grand Total ออกไปก่อนเราคลิกตรงนี้แล้วก็ติ๊ก Grand Total ออกไปกดโอเคมันก็จะสั่งบอกว่า Group ไม่เท่ากับ Grand Total นะครับจากนั้น Fill down คอลัมน์นี้ไปที่ Transform แล้วก็ Fill กด Downฟิลดาวน์ข้อมูลคอลัมน์นี้เรียบร้อยแล้วทีนี้มาถึงขั้นตอนของการทำ Unpivot Column เราสามารถทำได้2วิธีนะครับก็คือวิธีแรกเลือกคอลัมน์ที่เราต้องการเอาไว้ด้านซ้ายมือนะครับส่วนที่เหลือคอลัมน์ตรงนี้จะเป็นคอลัมน์ที่เราต้องการ Unpivot มันลงมาลักษณะนี้นะฮะอันนี้วิธีแรกแล้วก็ไปเลือกเป็น Unpivot Other Column ในกรณีนี้วิธีที่2นะครับเราเลือกคอลัมน์ที่เราต้องการ unpivot ก็คือคอลัมน์ชื่อเดือนจากนั้นเราก็เลือก unpivot คอลัมน์ที่ตรงนี้นะครับ2วิธีนี้จะได้ M code ที่ formula bar เหมือนกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสะดวกแบบไหนถ้าเกิดว่ามันมีคอลัมน์ที่เราต้องการ unpivot ยาวๆอย่างนี้นะฮะสมมุติว่ามี12เดือนยาวๆกรณีเนี้ยเราก็เลือกตรงนี้ก็น่าจะสะดวกกว่าแล้วก็สั่งเป็น unpivot other column แทนนะฮะกรณีนี้ผมจะลอง unpivot other column นะครับกดตรงนี้formula bar ตรงนี้นะครับสูตรมันก็จะกลายเป็น unpivot นะครับ table dot unpivot other column ผมลอง copy ตัวนี้ออกมานะครับผม duplicate ออกมาก่อนแล้วก็ตั้งชื่อเป็น table 2ที่ table 2นะครับผมปิดอันนี้แล้วก็ผมลบสเต็ปนี้กลับไป table 2ผมเลือกที่ชื่อเดือนนะครับแล้วผมลองอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีที่3ก็คือ unpivot only selected column formula bar ครับสูตรจะแตกต่างจากเมื่อสักครู่เพราะว่าสูตรมันจะเป็น table unpivot แล้วก็ชื่อคอลัมน์อ้างอิงจะเป็นชื่อเดือนดังนั้นในกรณีนี้นะครับวิธีนี้ถ้าชื่อเดือนมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับสูตรมันจะ error หรือมันจะได้ค่าตามที่เราต้องการไม่ได้นะฮะหรือถ้ามีชื่อเดือนใหม่เพิ่มขึ้นมาอย่างกรณีนี้มีถึงเมษาถ้ามันมีพฤษภามิถุนาตามมามันจะไม่ถูก unpivot ลงมานะเพราะฉะนั้นการเลือกใช้ unpivot คอลัมน์ตรงนี้ต้องระวังด้วยว่าจะเป็นเคสไหนผมลองทำตัวอย่างให้ดูนะครับผมลอง close and load ตัวนี้ออกไปก่อนจากนั้นผมเพิ่มชื่อเดือนนะครับ April ผมเพิ่มเป็น May 24แล้วก็ข้อมูลตรงนี้ผมใส่เป็น999ไว้นะครับจากนั้นผมกลับเข้าไปใน Query นะครับผมกลับเข้ามาอยู่ใน Power Query นะครับความแตกต่างก็คือกรณีของ Table 1เราทำ Unpivot Other Column ไว้นะครับข้อมูลเดือนเมษมันเข้ามาลักษณะนี้นะครับเพราะว่าการอ้างอิงที่ Formula Bar มันอ้างอิงที่ Group แล้วก็ Product ซึ่งคือ2คอลัมน์นี้ดังนั้นคอลัมน์อื่นๆมันจะถูก unpivot ทั้งหมดแต่ว่าที่ Table 2มันอ้างอิงที่4คอลัมน์นี้เท่านั้นดังนั้นเดือนเมษนะครับมันจะไม่ถูก unpivot มันยังอยู่ตรงนี้ครับอันนี้คือความแตกต่างที่ต้องระวังกันนิดหนึ่งเวลาการใช้งานมีทริคแถมท้ายให้นิดหนึ่งนะครับ
กรณีเรา unpivot แล้วเราอยากแก้คอลัมน์2คอลัมน์นี้โดยปกติเราจะแก้ชื่อคอลัมน์ตรงๆสมมุติว่าตรงนี้เป็น month แล้วก็ตรงนี้เป็น quantity แต่สิ่งที่ตามมาก็คือมันจะเกิด apply step ขึ้นมาอีก1สเต็ปเรามีวิธีที่จะแก้ชื่อคอลัมน์โดยไม่ให้เกิด new step ตรงนี้นะครับผมขอลบ rename คอลัมน์ตรงนี้ออกไปก่อนกลับมาอยู่ที่ unpivot alter column สเต็ปนี้นะครับดูที่ formula bar ที่ตรงนี้นะฮะจะมีชื่อคอลัมน์ attribute แล้วก็ value ซึ่งมันอ้างอิงอยู่ที่นี่นะครับ2ที่นี้ดังนั้นถ้าเราแก้ชื่อที่ตรงนี้นะครับก็จบแล้วผมแก้เป็น month แล้วก็ quantity นะครับเท่านี้เองครับได้ชื่อใหม่แล้วทีนี้เราเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น date นะครับเรียบร้อยแต่สังเกตว่ามันขึ้นต้นด้วยวันที่24ทั้งหมดเลยเราอยากจะเปลี่ยนให้เป็นวันต้นเดือนนะครับเรามาทำกันดูผมลบสเต็ปนี้ก่อน change type ผมลบออกไปก่อนการจะเปลี่ยนให้เป็นวันที่1ของเดือนนะครับเราต้องสร้างเลข1เป็นวันที่เข้าไปก่อนโดยที่ผมจะไปที่transform แล้วก็ add prefix ผมใส่วันที่1ขีดนะครับกดโอเค format ก็จะกลายเป็นวันที่1แล้วก็ตามด้วยชื่อเดือนจากนั้นเรามาเปลี่ยน type ตรงนี้เป็น date เรียบร้อยครับออกมาเป็นวันที่1ของเดือนทางคอลัมน์แล้ว